แน่ใบแม่งแล้วเจ้าอ่ะยกไอ้ขับมอเตอร์ไซค์มาซอยด้านหลังอ่ะซอยไอ้ที่ไหนแต่ว่าลงใส่บานคักๆเนาะโชคดีแล้วนี่ครับผมนาคือสงการอันนั้นมาบางนี่กันนะมาแล้วมานี่มาเล่นมาแล้วเรียบร้อยมาแล้วบอลเรื่องครับเพื่อนเป็นไปได้ยังไงพวกมีคนบาดเจ็บดูเขามีคนอยู่ในบ้านไหมครับตอนตอนนั้นนอนกันอยู่เฮ็ดเนี่ยกันอยู่ครับปัญหาไป